โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปการใช้งานกันนะครับหลังการใช้งานเป็นไงบ้างนะฮะสำหรับอ่าตัวเครื่องปั๊มลมขนาดเล็กนี้นะครับเครื่องปั๊มลมพกพาอเนกประสงค์นั่นเองนะฮะก็ราคาไม่ถึง300นะครับผมไซส์ก็จะประมาณนี้แล้วนี่เป็นภายในของอ่าตัวปั๊มลมนะครับชุดปั๊มลมเป็นวงจรดิสเพลย์วงจรตัวนี้เป็นวงจรคำสั่งหลักนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับก้อนละ 1,500 มิลลิแอมป์1,500 มิลลิแอมป์2ก้อนก็ 3,000 นะฮะโอเคผมไม่แน่ใจว่าผมน่าจะเพิ่มขนาดความจุได้นะแต่ก็แลกมาด้วยการชาร์จที่ยาวนานขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวเนี้ยมอเตอร์นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับผมไม่ใช่เนี่ยเมนแม่เหล็กตัวนี้ไม่ใช่กระบอกสูบนะครับกระบอกสูบลมอยู่ไหนเนี่ยปั่นเฟืองตัวนี้เป็นก้านนะครับก้านข้อเหวี่ยงเป็นกระบอกสูบลมตัวนี้เห็นไหมจะมีสายลมนะครับสายถักจะเป็นสายลมสายตัวนี้สายดำด้านบนเนี่ยมาตรงแรงดันเพชเชอร์คืออะไรเพชเชอร์ก็คือตัววัดแรงดันนั่นเองนะครับตัวจับแรงดันลมนะฮะเพราะว่าเวลาเติมเสร็จเนี่ยตัวนี้จะตัดอัตโนมัติด้วยนะครับผมตัดการทำงานออโต้นะฮะแล้วก็รวมถึงเป็นคำสั่งโชว์ดิสเพย์ว่าแรงดันลมเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้ก็หลักๆมีประมาณนี้ตัวนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับคำสั่งสตาร์ทกดเพื่อสตาร์ทการทำงานของมอเตอร์ชุดสูบกระบอกสูบเดียวนี่นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งวงจรน่าจะประมาณนี้มีดิสเพลย์มีเพชเชอร์นะฮะตัวนี้ไม่ใช่เซ็นเซอร์อะไรนะตัวนี้เป็นตัวจัมป์สายครับขั้วลบเข้าวงจรเนี่ยวงจรตัวนี้วงจรนี้เห็นไหมโอเคชุดชาร์จก็จะเป็นตัวนี้เป็นหัวแจ็คกลมแบบนี้นะฮะโอเคประมาณนี้นี่คือทั้งหมดของภายในแต่แบตเปลี่ยนได้น่าจะเพิ่มความจุได้อยู่นะครับแบตเป็น186502 ก้อนนะครับเนี่ยตามสเปคที่เขาบอกมากำลังไฟทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวนะโฟกัส80 วัตต์นะครับที่ใช้งาน capacity ของแบตนะฮะ1,500 มิลลิแอมป์คูณ2 3,000 เป็น 3,000ก็ไม่มีอะไรมีซีเรียลแท้หรือเปล่าไม่รู้ไม่อินไชน่าแน่นอนแหละ ไฟที่ใช้เนี่ยทั้งหมดก็ 7.4 โวลต์นะครับเวลาชาร์จทั้งหมดไม่ใช่เวลาชาร์จหมายถึงว่าเวลาชาร์จเต็มกำลังไฟอันนี้แรงดันนะครับโทษทีโวลเทจนี่เป็นแรงดันไฟ 7.4 โวลต์นะฮะก็รวมทั้งหมด10 แอมป์เป็นกระแสที่ใช้10 แอมป์กระแสที่จ่ายออกไปให้ปั๊มเนี่ยนะฮะ10 แอมป์เยอะเลยทีเดียวทีนี้ใครจะซื้อมาใช้งานก็เวลาชาร์จเนี่ยตอนซื้อมามันมีแบตอยู่แหละแต่มันยังไม่เต็มที่หรอกครับเอาไปชาร์จก่อนชาร์จให้เต็มเลยนะสายชาร์จแป๊บหนึ่งนะโอเคครับสายชาร์จจะเป็นตัวนี้ด้านปลายนี่จะเป็นแจ็คเข้าแบตตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนหัวจะเป็น USB เราเข้ากับหัวชาร์จได้เลยนะครับหัวชาร์จผมแนะนำว่าให้2 แอมป์ขึ้นไปกระแสนะ2 แอมป์ขึ้นไปนะครับถ้ากระแสน้อยเนี่ยชาร์จไงก็ไม่เข้าไม่เต็มทุกทีเนาะเนี่ยนะครับ9 โวลต์เหรอเดี๋ยวนะ input DC 5 โวลต์ไฟเข้า5 โวลต์นะครับส่วนออก9 โวลต์นะฮะ Made in China ทำไมถึงเข้า5 โวลต์เพราะว่าหัวชาร์จเราปกติเนี่ยที่ใช้กันทั่วไปเป็น5 โวลต์อยู่แล้วนะครับผมส่วนกระแสนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะส่วน output เนี่ย9 โวลต์เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ชุดปั๊มตัวนี้ครับมันใช้ต้องการไฟทั้งหมด 7.4 โวลต์ไง7.4 โวลต์ถ้าไปใช้5 โวลต์ชาร์จ 7.4 จะเข้าไหมล่ะไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้น output เข้าแบตเตอรี่เนี่ยต้องเป็น9 โวลต์แล้วก็หัวชาร์จตัวเนี้ยรู้สึกว่าไม่มีสำรองขายนะเก็บไว้ดีๆนะครับเพราะว่ามันมีตัวแปลงไฟอยู่ข้างในด้วยนะครับเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมเสียบให้ดูมันมีไฟโชว์ตรงไอ้นี่ด้วยนะเดี๋ยวนะเนี่ยอันนี้มันจะมีไฟโชว์เห็นไหม
เวลาชาร์จเสร็จเนี่ยเราเสียบแช่ไว้เนี่ยใช่ไหมเสียบแช่ที่หัวชาร์จไว้นะครับถ้าชาร์จเต็มแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ถ้ายังไม่เต็มจะเป็นสีแดงเราสังเกตแค่ไฟตรงหัวชาร์จแค่นี้ถือว่าวงจรโอเคเลยนะสำหรับราคาแค่นี้ครับสำหรับปั๊มลมมันไม่ได้ปั๊มได้ทั้ง4ล้อในคราวเดียวกันนะครับต้องพักเครื่องด้วยเดี๋ยวที่ร้อนเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ที่ร้อนกับลูกสูบไม่รู้จะอยู่นานไหมเดี๋ยวนะไอ้ก้านข้อเหวี่ยงตรงนี้เห็นไหมก้านข้อเหวี่ยงเนี้ยมันเป็นพลาสติกครับทุกคนระวังด้วยนะฮะส่วนกรอบด้านนอกพลาสติกก็แข็งแรงอยู่แต่ก็กรอบๆนะตกก็กระจายเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นดูแลดีๆในกล่องมันมีหุ้มไอ้นั่นให้ห่อบับเบิ้ลมาให้ก็เก็บใส่กล่องไว้เหมือนเดิมนะครับกันตกกันกระแทกด้วยนะฮะเวลาชาร์จก็วางในที่นุ่มๆหน่อยเพราะว่ามันเครื่องมันสั่นแรงมากแล้วเสียงแรงมากด้วยนะครับก็มันอาจจะทำให้พลาสติกเราเสียหายได้นะครับกรอบเราโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาวัดเจ้าสายชาร์จกันนะครับผมสายชาร์จของเครื่องสูบลมนี้ว่ามันออก9โวลต์จริงไหมอย่างหลังจากที่ผมแกะให้ดูแล้ววัดง่ายๆครับวัดตรงนี้บวกอยู่ในลบอยู่นอกโอเคแตะไป9โวลต์จริงทุกคนหัวชาร์จผม5โวลต์นะครับ5โวลต์1แอมป์ในรถ9โวลต์จริงเนี่ยนะฮะแตะจริงๆนะถ้าเอาออกเห็นไหมอย่าแตะผิดนะครับช็อตนะฮะเนี่ย9โวลต์ไม่งั้นมันก็ชาร์จไม่เข้าจริงๆเนาะเพราะว่าแบตมันใหญ่กว่า5โวลต์ไงแรงดันมัน 7.4 ครับเพราะงั้นแรงดันต้องมากกว่านะครับสำหรับหัวชาร์จตัวนี้มีตัวแปลง5โวลต์เป็น9โวลต์ได้โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปทดสอบเทสมาตรวัดกันที่ปั๊มน้ำมันว่าจะเป็นยังไงจะตรงกันไหมกับตัวเครื่องแล้วก็มาตรวัดที่ปั๊มนะฮะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ปั๊มน้ำมันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเช็คมาตรวัดกันว่ามันจะตรงกันกับมาตรวัดของเติมลมที่ปั๊มไหมนะครับผมกับมาตรวัดเติมลมมาตรวัดปั๊มจะคาดเคลื่อนบวกลบแค่ไหนมาดูกันวิธีใช้งานนะครับผมก็กดตัว R ตัวนี้นะครับเปิดขึ้นมาตัว R ตัวนี้มันเป็นปุ่มโหมดนะครับกดซ้ำๆไปมันจะเปลี่ยนเป็นหน่วยนะครับ PSI บาร์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมใช้ PSI อยู่ลองกดดูก็ได้อันนี้เป็นบาร์อันนี้เป็นค่าเมืองนอกนะครับแต่ผมถนัด PSI แล้วกันอันนี้เป็นกิโลกดเลือกมาเป็น PSI อันนี้ชาร์จแบตมาเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็ทีนี้ก็มากดบวกเลือกว่าเราจะอันนี้34ผมเลือก34แล้วกันสำหรับขอบ15นี้นะครับผมได้ถอดอันนี้ออกมาแล้วเอาคันนี้ออกมาเพราะว่าคันนี้มันจอดอยู่ข้างนอกนะครับเก็บถอยเข้าถอยออกนะฮะสายสั้นนิดนึงตามราคานะครับผมก็พกพาไปไหนได้ทีนี้มาลองเสียบกันนะครับผมตัวนี้จุกเนี่ยเห็นปลายดำๆนี่ไหมครับเสียบหัวทองเข้าไปนะครับที่จุกแล้วก็เมื่อเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยลมมันจะออกมานะครับผมก็ให้รีบดันค่อยๆดันนะครับพลาสติกตรงดำๆก้านยาวๆเนี่ยพับเข้ามาหาที่สายนะครับตอนนี้ผมมีมือเดียวโอเคเดี๋ยวผมขอเสียบก่อนนะกันเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างไปผมเสียบเข้ามาแล้วนะครับนี่คือตัวอย่างนะฮะมันจะแข็งนิดนึงนะค่อยๆดันเข้าไปนะครับไอตัวแกนไอตัวก้านพลาสติกล็อกมันค่อยๆดันนะหักได้นะครับค่อยๆดันเข้าไปนะแบบนี้ให้สุดตอนแรกที่เราไม่ได้ต่อมันจะยื่นออกมาใช่ไหมตรงๆมาโอเคต้องค่อยๆดันครับสายสั้นราคาไม่ถึง300ครับต้องลองดูทีนี้แรงดันของยางตอนนี้ 31.5 แล้วผมตั้งไว้ที่ 34มาลองดูกันว่ามาตรวัดที่เติมเต็มแล้วเนี่ยมันจะไอ้นั่นไหมมันจะตรงกันไหมนะครับสำหรับตัววัดแรงดันเพชเชอร์ของเครื่องสูบลมแบบพกพานี้กับของปั๊มเสียบเรียบร้อยตั้งแรงดันเรียบร้อยผมตั้งไว้บวก34นะครับ34 PSI อันนี้เทสนะครับยางของท่านเติมเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปดูเอานะฮะอย่าเติมแข็งแล้วก็อย่าอ่อนมากนะครับให้พอดีเสร็จแล้วกดสตาร์ทตรงนี้นะครับปุ่มสีส้มกดอีกครั้งหนึ่งโอเคเมื่อแรงลมถึงที่ตามกฎที่เรากำหนดไว้นะครับมันจะตัดอัตโนมัตินะฮะอย่างที่เคยแกะให้ดูมันมีเซ็นเซอร์เพชเชอร์อยู่นะครับผมวัดแรงดันโอ
เคตอนถอดเนี่ยมันจะมีลมออกมาฟู่หนึ่งนะครับให้ถอดใช้ให้ความเร็วที่สุดนะฮะโอเคตอนนี้34นะครับข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเสียบสายของตัวปั๊มเนี่ยนะครับสายปั๊มลมของทางปั๊มน้ำมันเนี่ยว่าจะตรงกันไหมนะครับกับล้อเดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนนะครับต้องใช้ถ้าเกิดค่อยๆถอดเนี่ยลมมันจะออกนะทุกคนส่วนวิธีปิดนะครับปิดเครื่องกด R ค้างนะฮะกดปุ่มบนค้าง3 วิก็ปิดเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวทีนี้มาเช็คแรงดันที่ตัวปั๊มกันเอาน้ำมันว่าตรงกันไหมโอเคประมาณนี้นะครับตอนนี้แดดร้อนมากนะครับโดยรวมแล้วใช้งานได้ถ้าเอาออกช้าเนี่ยถ้าเกิดเราถอดหัวออกช้าลมมันจะออกนะครับเราต้องเติมเข้าไปใหม่นะครับตั้งเผื่อไว้ก็ได้นะครับสัก1 บาร์ 2 บาร์ไม่เป็นไรนะครับโอเควันนี้เช็คมาว่าตรงกันไหมกับที่ปั๊มก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคใช้ได้ไม่เกิน300พกพาไปไหนได้สะดวกสบายไม่หนักมากนะฮะมีอย่างดีอยู่นะมันมีแบบราคาอย่างดีอยู่ก็ลองไปเลือกซื้อเอาครับสำหรับคนงบน้อยแบบผมก็ใช้ตัวนี้ก็ได้โอเคสวัสดีครับนะครับผมแกะให้ดูแล้วนะสายก็เริ่มจากนี่มาจนสุดตรงนี้ครับการใช้งานเป่าลมเติมลมได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเติมได้จริงๆเทสมาแล้วแล้วข้อควรระวังคืออะไรนะครับข้อควรระวังเนี่ยที่ผมลองมานะฮะก็จะมีเรื่องแบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่ลดลงแล้วรอบมอเตอร์เบาลงอะไรนะกระบอกสูบมันทำงานช้าลงให้รีบปิดเครื่องเลยนะครับให้รีบยกเลิกคำสั่งก็คือกดปิดนะครับหรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้คืออย่าให้มันปั๊มต่อคือแบตมันอ่อนแล้วลูกสูบมอเตอร์มันยังทำงานอยู่แต่มันจะช้าลงใช่ไหมครับลูกสูบมันจะยังเสียดสีกับกระบอกสูบอยู่อันนี้ผมลองมาแล้วควันขึ้นเลยครับ เพราะว่ากระบอกสูบมันไม่ได้มีสารหล่อลื่นไม่ได้มีจาระบีอะไรเลยนะพอมันถูกันมันเสียดสีครับมันเกิดความร้อนควันขึ้นฮะผมลองแล้วนะครับควันขึ้นเลยนะก็เลยรีบปิดรีบถอดอันนี้ก็ลองให้แล้วนะฮะแต่ว่ายังใช้งานได้ไหมถ้าถอดทันมันก็ยังใช้งานได้เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะชาร์จต่อเนื่องนะกระแสต้องค่อนข้างแรงอยู่นะครับกระแสต้องแรงหน่อยก็เสียบไอ้นี่กับ power bank ไปเลยอย่างน้อยก็ช่วยได้ช่วยชะลอไม่ให้มันหมดแบบว่าไม่ให้มันหมดไปเลยได้นะครับก็ลองดูนะครับผมลองมาแล้วก็ยังทำงานได้อยู่นะครับเสียบกับ power bank ได้นะฮะมันก็แปลงไฟออกมา9 โวลต์อยู่ดีนะครับโอเคอันนี้เรื่องที่ต้องระวังนะครับมานี้สายเนี้ยไม่แน่ใจว่ามีขายแยกไหมอย่าทำหายอย่าทำพังนะครับมันไม่ใช่สาย USB ทั่วไปนะครับเพราะว่ามันเป็น USB ที่ไฟเข้า5 โวลต์ออก9 โวลต์ครับมันมีตัวแปลงอยู่ข้างในนะฮะประมาณนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีเลยในเวลาที่ขับขันจริงๆนะครับเวลาเดินทางไกลเงี้ยผมเดินทางบ่อยนะฮะดีกว่าที่จะฝืนบดไปขับที่ปั๊มประมาณ10 กิโลอย่างเงี้ยฮะถ้าไปดึกดื่นๆหน่อยก็ระวังด้วยนะครับหาที่จอดหาเซเว่นยอมบดไปสักนิดนึงนะครับหาที่จอดดีๆเพราะว่าช่วงนี้ก็คนเป็นมิตรมันเยอะนะครับระวังด้วยเด็กกระโปรงที่มันกินเหล้าเมายาเนี่ยนะครับก็ระวังมันรอจ้องจะเล่นงานคุณอยู่อีกอย่างนึงมันไม่ได้ที่พกมันขนาดเล็กครับมันพกได้แล้วไม่ได้แบบว่าใช้ทุกวันหรอกใครมันยางแบนทุกวันวะ แล้วก็ขับไปคงไม่มีใครแบบว่าฟึบ4 ล้อเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นคุณโดนเล่นแล้วแหละนะครับ โอเคมาดูที่กล่องกันนะครับมันเป็นมัลติฟังก์ชันแบบพกพานะครับขนาดเล็กนะครับขนาดไม่ใหญ่มากไม่กินพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็วิดีโอซิงเกิลทัชนะครับก็คือแค่เพียงแตะเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยไม่ว่าจะเป็นเติมลมยางจักรยานนะครับเติมลมลูกบาสเกตบอลเติมเงินอะไรวะเติมลมลูกซ็อกเกอร์ลูกฟุตบอลขนาดเล็กนั่นแหละแล้วก็สวิมมิ่งริงเป็นพวกห่วงยางว่ายน้ำนั่นเองนะครับ compact size มีขนาดเล็กนะฮะแล้วก็ใช้งานง่ายทุกที่ทุกเวลานะครับแบบ easy นะฮะเตือนด้วยเรื่องความร้อนถ้ารู้สึกร้อนเมื่อไหร่จับแล้วร้อนมากพักก่อนนะครับค่อยนั่นต่อกดพอสได้มันกดพอสปุ่มส้มได้นะครับกด
อย่าเพิ่งฝืนไม่งั้นไหม้นะครับ มันอาจจะลามไปถึงบอร์ดอื่นๆ แบตระเบิดได้นะครับแต่ส่วนมากที่ร้อนเนี่ยจะเป็นพวกลูกสูบก่อนแล้วตามด้วยมอเตอร์ขึ้นไปแบตเตอรี่นะครับ พวกนี้สายสั้นหน่อยก็ระวังหัวอย่างที่บอกประมาณนี้ครับโดยรวมใช้ได้ดีในราคาไม่ถึง300 บาทมีรุ่นแบบดีนะครับมีหลายขนาดก็ไปเลือกซื้อเอานะครับผมตอนผมไปเทสตรงที่ปั๊มใช่ไหมมันมีผู้หญิงเขามาขอให้ช่วยเติมลมให้หน่อยเขาไม่เคยเติมลมเลยนะครับเป็นรถกระบะยาง4 wheel เลยนะครับก็จัดไป50 กว่านะครับก็เติมให้เขาไม่ได้ใช้ตัวนี้นะตัวนี้ไม่พอครับบอกเลยถ้ารถกระบะยาง4 wheel ยางขนาดใหญ่ปั๊มตัวนี้ไม่ไหวครับ บอกเลยไหม้ตั้งแต่ 2-3 บาร์แรกแล้วนะครับแต่ลมมันเข้าไหมลมมาเข้าแต่มันเสียเวลานะฮะเสี่ยงความร้อนด้วยเพราะฉะนั้นปั๊มต้องใหญ่กว่านี้ถ้าจะพกพาใส่พวกรถออฟโรดนะฮะพวกรถยางใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ยรถกระบะมันใช้ลมเยอะกว่ารถเก่งนะครับประมาณ40-50 บาร์เลย PSI นะครับประมาณนี้เนาะแนะนำกันแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยก็เลยช่วยเขากันไปเขาจะให้เงินนะผมไม่เอานะครับแต่ผู้ชายผมเก็บนะ 2 มาตรฐานเอากูชอบผู้หญิงนี่หว่าพูดมากแล้วขอบคุณด้วยที่ติดตามรับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกอะไร ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับรอบหน้าเป็นไรรอติดตามหาเงินซื้อของมารีวิวเล่นก่อนนะอันนี้ก็แกะเล่นโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ